สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่รักงานแฮนด์เมดทั้งหลาย คลิปนี้พี่เล็กมีวิธีทำน้องซูที่ห้อยกระเป๋ามาฝากจ้ะจะออกมาประมาณนี้จ้ะมีรองเท้าจะออกมาประมาณนี้จ้ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำขั้นตอนกันเลยจ้ะแพทเทิร์นมีดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างใต้คลิปจ้ะเอาไปทำตามได้เลยทำได้แน่นอนจ้ะ